ภาพจำของสหรัฐอเมริกาในสายตาคนทั่วโลกมักจะถูกฉาบด้วยสีสันของความมั่งคั่งโอกาสทางธุรกิจและชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบที่ใครหลายคนใฝ่ฝันอยากจะไปขุดทองแต่สำหรับชายหนุ่มชาวอเมริกันคนหนึ่งที่ตัดสินใจทิ้งภาพฝันเหล่านั้นแล้วพาตัวเองข้ามน้ำข้ามทะเลมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยจนครบ1 ปีเต็มมุมมองของเขาต่อคำว่าชีวิตที่ดีกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเขาได้อัดคลิปวิดีโอเพื่อเปิดใจถึงความรู้สึกส่วนลึกโดยเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆถึง3เหตุผลสำคัญที่ทำให้เขากล้าพูดได้เต็มปากว่าเขาหลงรักวัฒนธรรมไทยมากกว่าวัฒนธรรมอเมริกันบ้านเกิดของเขาเองและเหตุผลเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องฉาบฉวยภายนอกแต่มันเจาะลึกไปถึงจิตวิญญาณและการใช้ชีวิตที่คนไทยอาจมองข้ามไปประเด็นแรกที่เขายกขึ้นมาพูดด้วยน้ำเสียงที่สัมผัสได้ถึงความผ่อนคลายคือความแตกต่างระหว่างความกดดันกับความสบายใจเขาเล่าว่าบรรยากาศในอเมริกานั้นเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งของผู้คนที่ดูเหมือนจะตกอยู่ในสภาวะตื่นตระหนกตลอดเวลาทุกคนใช้ชีวิตอยู่บนตารางเวลาที่เคร่งครัดต้องวิ่งวุ่นจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งจากการนัดหมายตอนบ่าย3ไปโยคะตอน5 โมงเย็นชีวิตผูกติดอยู่กับเป้าหมายและความสำเร็จจนกลายเป็นการแข่งขันหนูถีบจักรที่ไม่มีวันจบสิ้นแต่เมื่อเขาได้มาสัมผัสชีวิตในเมืองไทยแม้เขาจะสังเกตเห็นว่าคนไทยทำงานหนักมากและอาจจะทำงานหนักกว่าคนอเมริกันโดยเฉลี่ยด้วยซ้ำแต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือคนไทยกลับไม่มีความรู้สึกตื่นตระหนกหรือรนรานแบบนั้นเลยที่นี่ทำให้เขารู้สึกว่าผู้คนอยู่กับปัจจุบันขณะมากกว่าระดับความวิตกกังวลพื้นฐานของเขาลดลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่ออยู่ที่นี่เขารู้สึกสงบผ่อนคลายและสัมผัสได้ว่าทุกคนรอบข้างต่างใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความสุขกับช่วงเวลานั้นจริงๆซึ่งเป็นความรู้สึกที่หาได้ยากยิ่งในสังคมที่ขับเคลื่อนด้วยความเร่งรีบเหตุผลข้อต่อมาเป็นเรื่องที่คนไทยอาจได้ยินบ่อยจนชินหูแต่อาจไม่เคยรู้ว่ามันมีความหมายแค่ไหนในสายตาคนนอกนั่นคือเรื่องของความมีน้ำใจและการให้เกียรติกันเขาเล่าจากประสบการณ์ตรงว่าแม้จะไม่ใช่คนอเมริกันทุกคนที่นิสัยแย่แต่เขายอมรับว่าในอเมริกานั้นผู้คนสามารถแสดงความหยาบคายใส่กันได้โดยไม่มีเหตุผลตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดคือวัฒนธรรมบนท้องถนนหากเขาขับรถปาดหน้าใครโดยไม่ได้ตั้งใจที่อเมริกาสิ่งที่ตามมาทันทีคือการชูนิ้วกลางใส่หรือการตะโกนด่าทอด้วยความเกรี้ยวกราดราวกับว่าเขาเจตนาทำร้ายคู่กรณีแต่ตลอด1 ปีในประเทศไทยเขาไม่เคยเห็นคนไทยแสดงอาการหัวร้อนบนท้องถนนแบบนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กให้รู้จักความเห็นอกเห็นใจความเมตตาและการทำดีต่อคนรอบข้างซึ่งเป็นค่านิยมที่อย่างรากลึกในจิตใจแตกต่างจากบ้านเกิดของเขาที่เรื่องเหล่านี้อาจไม่ได้ถูกเน้นย้ำให้ความสำคัญมากเท่าที่ควรและเหตุผลข้อสุดท้ายที่ลึกซึ้งและกินใจที่สุดคือเรื่องของรากเหง้าและจิตวิญญาณเขาเปรียบเทียบว่าอเมริกาเป็นเหมือนหม้อรวมมิตรทางวัฒนธรรมซึ่งแม้จะมีข้อดีแต่ข้อเสียใหญ่หลวงคือการขาดอัตลักษณ์ที่ชัดเจนคนจำนวนมากที่นั่นไม่มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่มีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติหรือแม้กระทั่งรู้สึกอับอายที่จะบอกว่าเป็นคนอเมริกันด้วยซ้ำสังคมถูกขับเคลื่อนด้วยทุนนิยมขั้นสุดทุกอย่างเป็นเรื่องของการบริโภคทางด่วนและห้างสรรพสินค้าที่ดูแห้งแล้งไร้ชีวิตชีวาแต่เมื่อตัดภาพมาที่ประเทศไทยเขากลับสัมผัสได้ถึงพลังของอัตลักษณ์และชุมชนที่เข้มแข็งเมืองต่างๆที่นี่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปีการที่เดินเข้าไปในวัดเก่าแก่ทำให้เขารู้สึกว่าสถานที่นี้มีชีวิตและผ่านการเวลามาอย่างยาวนานมันคือความขลังและความหมายของการมีชีวิตอยู่ที่เงินทองไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้บทสรุปที่กระแทกใจคนฟังที่สุดคือประโยคปิดท้ายที่เขาพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมาเขาเข้าใจดีว่ามีผู้คนมากมายยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ไปอยู่อเมริกาเพราะที่นั่นเต็มไปด้วยโอกาสและการกอบโกยเงินทองที่มากกว่าประเทศอย่างไทยหลายเท่าตัวแต่เขายืนยันเสียงแข็งว่านั่นคือเหตุผลเดียวจริงๆที่ทำให้คนอยากไปที่นั่นเพราะถ้าลองตัดเรื่องเงินออกจากสมการดูสิถ้าเราไม่เอาเรื่องรายได้มาเป็นตัวตั้งจะไม่มีใครอยากย้ายไปอยู่อเมริกาเลยและคงไม่มีใครอยากใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นด้วยซ้ำเพราะความสุขที่แท้จริงความสงบในจิตใจและวัฒนธรรมที่งดงามมันไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่อยู่ที่นี่ในประเทศไทยแห่งนี้ทันทีที่วิดีโอคลิปของหนุ่มอเมริกันผู้นี้ถูกเผยแพร่ออกไปพื้นที่ในส่วนของความคิดเห็นก็กลายเป็นจุดนัดพบของความรู้สึกที่ท่วมท้นไปด้วยความเข้าใจและประสบการณ์ร่วมจากทั้งชาวต่างชาติที่เคยมาสัมผัสเมืองไทยและคนไทยเจ้าของบ้าน
เสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การเห็นด้วยหรือโต้แย้ง แต่มันคือการระบายความในใจของคนที่เหนื่อยล้าจากการแข่งขันในโลกทุนนิยม และได้มาค้นพบหลุมหลบภัยทางจิตวิญญาณที่เรียกว่าประเทศไทย โดยเฉพาะชาวต่างชาติจำนวนมากที่เข้ามาคอมเมนต์ยืนยันว่าสิ่งที่เจ้าของคลิปพูดนั้นคือความจริงทุกประการมีชาวต่างชาติท่านหนึ่งซึ่งผ่านการใช้ชีวิตมาแล้วทั้งในสวีเดนดูไบลอนดอนและซิดนีย์แต่เขากลับยืนยันอย่างหนักแน่นว่ากรุงเทพคือสถานที่ที่เขาโปรดปรานที่สุดในโลกเช่นเดียวกับคู่รักชาวแคนาดาคู่หนึ่งที่เข้ามาเล่าว่าตนเองและสามีมาใช้ชีวิตช่วงฤดูหนาวในไทยเป็นครั้งแรกและเห็นด้วยกับทุกคำพูดในคลิปจนถึงขั้นตัดสินใจแล้วว่าจะไม่กลับไปเหยียบแผ่นดินอเมริกาเพื่ออยู่อาศัยอีกต่อไปเพราะตอนนี้ประเทศไทยคือบ้านของพวกเขาแล้วคอมเมนต์จากมุมมองของคนที่เคยใช้ชีวิตในอเมริกาก็มีความน่าสนใจและสะเทือนใจไม่แพ้กันมีความคิดเห็นหนึ่งเล่าว่าตัวเองอาศัยอยู่ในสหรัฐมานานกว่า10 ปีแม้จะอยู่ที่นั่นเพื่อโอกาสในการทำงานที่ดีกว่าแต่หัวใจของเขาไม่เคยอยู่ที่นั่นเลยซึ่งสอดคล้องกับความคิดเห็นของคนไทยในต่างแดนอีกหลายคนที่เข้ามาแชร์ความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้บินกลับมาเมืองไทยมันเหมือนกับการได้ชาร์จพลังวิญญาณให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหลังจากที่ต้องเผชิญกับพลังงานที่วุ่นวายและหลุดโลกในเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กหรือซานฟรานซิสโกนี่คือบทพิสูจน์ว่าความโหยหาความสงบนั้นเป็นภาษาสากลที่มนุษย์ทุกคนต้องการไม่ว่าจะมีเชื้อชาติใดก็ตามในฝั่งของคนไทยเองเมื่อได้ยินคำชื่นชมเหล่านี้ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นคือความภาคภูมิใจและความตื้นตันใจคอมเมนต์จำนวนมากเข้ามาขอบคุณที่ชาวต่างชาติมองเห็นคุณค่าของวิถีชีวิตแบบไทยๆที่เราอาจมองข้ามไปหลายคนย้ำว่าคนไทยนั้นใช้ชีวิตเรียบง่ายมีรอยยิ้มและพร้อมช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมออย่างไรก็ตามก็มีมุมมองที่ลึกซึ้งจากคนไทยที่พยายามอธิบายว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้มีความคิดเห็นหนึ่งที่เขียนอธิบายไว้อย่างน่าสนใจว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการแข่งขันกับใครนอกจากตัวเองเป้าหมายของเราไม่ใช่การมีบ้านหรูหราหรือรถยนต์ราคาแพงเพื่ออวดสังคมแบบในอเมริกาแต่คือการมีครอบครัวที่อบอุ่นและไม่มีหนี้สินก็เพียงพอแล้วซึ่งแนวคิดนี้มีความเชื่อมโยงกับหลักคำสอนทางพุทธศาสนาเรื่องการปล่อยวางและการเดินทางสายกลางที่ชาวต่างชาติหลายคนเริ่มสังเกตเห็นและเข้าใจว่านี่คือรากฐานที่ทำให้คนไทยดูสงบและมีความสุขกว่าชาติอื่นแน่นอนว่าเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอความคิดเห็นบางส่วนก็เข้ามาสะกิดเตือนด้วยความหวังดีและมองโลกตามความเป็นจริงมีชาวต่างชาติบางคนตั้งข้อสังเกตว่าความชิลและการใช้ชีวิตแบบสบายๆนี้อาจทำให้คนเราขาดความทะเยอทะยานและแรงผลักดันในการพัฒนาตนเองจนสุดท้ายอาจพบว่าเวลาผ่านไปหลายปีโดยที่ชีวิตไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลยรวมถึงประเด็นเรื่องการหัวร้อนบนถนนที่คนไทยหลายคนเข้ามาสารภาพตามตรงว่าจริงๆแล้วเราก็ด่านะแต่เราด่าอยู่ในรถเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตซึ่งก็ถือเป็นอารมณ์ขันแบบไทยๆที่ยอมรับความจริงแต่ก็ยังรักษาน้ำใจกันในที่สาธารณะนอกจากนี้ยังมีมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับกฎหมายการถือครองที่ดินที่บางความเห็นมองว่าเป็นเกราะป้องกันสำคัญที่ทำให้คนไทยยังคงมีที่ยืนในบ้านเกิดของตัวเองเพราะหากปล่อยให้ต่างชาติซื้อได้เสรีด้วยกำลังซื้อที่ต่างกันคนไทยอาจไม่เหลืออะไรเลยบทสรุปของความคิดเห็นนับพันเหล่านี้คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่าประเทศไทยอาจไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในแง่ของวัตถุแต่ในแง่ของจิตใจและความรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์เราคือมหาอำนาจที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้การที่มีชาวต่างชาติจำนวนมากบอกว่ารอไม่ไหวที่จะได้บินกลับมาเมืองไทยหรือจะไม่มีวันกลับไปเหยียบอเมริกาอีกคือเครื่องยืนยันว่าวัฒนธรรมความเอื้ออาทรและการใช้ชีวิตที่เน้นความสุขในปัจจุบันของเราคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดที่โลกกำลังโหยหาและเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะรักษาเสน่ห์นี้ไว้สืบไป